วัสดีค่ะก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับสูตรดีๆเด็ดๆอร่อยมากนะคะเค้กกล้วยน้ำว้าบราวนี่นั่นเองค่ะสูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะสามารถทำขายได้นะคะเนื้อสัมผัสนะคะจะเป็นรสชาติของบราวนี่ผสมกล้วยนะคะอยู่ในเท็กเจอร์นะคะซึ่งบอกเลยว่าอร่อยหนัวมากๆค่ะขั้นตอนแรกเรามาทำในส่วนของบราวนี่กันก่อนค่ะใช้น้ำมันและผงโกโก้นะคะคนผงโกโก้ให้ละลายในกับน้ำมันให้หมดนะคะหลังจากนั้นเอาไปตั้งไฟค่ะตั้งไฟนะคะไฟอ่อนนะคะคนตลอดเวลาเลยค่ะพอพอน้ำมันนะคะร้อนนะคะก็หยุดนะคะแล้วก็พักส่วนนี้ให้เย็นค่ะหลังจากนั้นใช้ไข่ไก่นะคะ1ฟองตีกับน้ำตาลทรายค่ะตีค่อยๆตีนะคะทยอยใส่น้ำตาลทรายนะคะค่อยๆทยอยใส่นะอย่าใส่พรวดเดียวนะคะตีจนขึ้นฟองขาวในลักษณะอย่างนี้เลยนะคะหลังจากนั้นค่ะใส่ผงโกโก้นะคะที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะคะลงไปค่ะตีให้เข้ากันนะคะและร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปนะคะร่อนเลยนะคะร่อนลงไปนะคะหลังจากนั้นตีอีกค่ะตีให้เข้ากันนะคะใช้พายตะล่อมนิดนึงนะคะหลังจากนั้นเอาไปอบนะคะในหม้ออบนะคะซึ่งถ้าเกิดเป็นเตาแก๊สถ้าเป็นตู้อบนะคะไฟบนไฟล่างนะคะ200องศาเป็นเวลา 10-15 นาทีนะคะส่วนนะคะถ้าเป็นหม้ออย่างเงี้ยนะคะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะเวลาประมาณ 20-25 นาทีนะคะหลังจากนั้นกล้วยน้ำว้ากันนะคะจะใช้นะคะเนยละลายกับน้ำตาลตีนะคะให้เข้ากันค่ะตีนะคะจนนะคะน้ำตาลละลายหมดนะคะหลังจากนั้นใส่กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมลงไปนะคะกล้วยน้ำว้า100 กรัมค่ะกล้วยหอม1ลูกนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นใช้เบกกิ้งโซดาแล้วก็แป้งเค้กลงไปค่ะรวมถึงผงฟูคนส่วนผสมให้เข้ากันใส่ไข่ไก่นะคะอีก1 ฟองค่ะแล้วก็นมสดนะคะคนส่วนผสมแล้วก็เอาไปเทนะคะส่วนของบราวนี่นั้นสุกแล้วเนาะเอาส่วนผสมของนะคะเค้กลงไปใส่อีกนะคะเค้กกล้วยน้ำว้าลงไปใส่หลังจากนั้นตกแต่งด้านบนนะคะด้วยบราวนี่ที่เหลือนะคะเราแบ่งบราวนี่เป็น2 รอบนะลืมบอกค่ะหลังจากนั้นก็ตกแต่งในลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วก็เอาไปอบกันอีกแล้วค่ะสำหรับในขั้นตอนนี้นะคะจะใช้เวลาอบอยู่ประมาณ 20-25 นาทีนะคะเสร็จแล้วค่ะแต่บอกเลยว่าเมนูนี้ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ